สดีค่ะวันนี้นะคะพบกับช่องพลอยเฟซฟ้านะคะวันนี้นะคะเป็นช่วงหน้าฝนเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าฝนตกแล้วจะมีปลาหรือเปล่าไปดูกันเลยค่ะมีไหมคะไม่มีค่ะต้องไปดูตรงนู้นเพราะตรงนู้นเคยเจอปลาด้วยพี่พลอยต้นมันเบอร์รี่มีลูกแล้วอะที่เราปลูกมาตั้งนานนะคะหลายเดือนมีลูกแล้วอยากกินอ่ะเก็บดีเดี๋ยวมันยังไม่ค่อยสุกดีเดี๋ยวมันจะเปรี้ยวจะเพิ่งกินเลย มี เนาะ สีดำด้วยใช่แต่มันยังไม่สุกดีไงตรงปลายมันยังเป็นที่เบอร์รี่เลยเห็นไหม อีกต้นหนึ่งใช่ไหมนั่นแหละที่คลอง3อ่ะมันเป็นลูกดำปีเลยหวานมากโอเคเดี๋ยวพาไปดูตรงนู้นก็ดีกว่าตรงกองทรายนะคะแล้วก็อยู่ในสโมสรกับทุกวันเลยนะคะ ไม่ได้ถ่ายคลิปมานานเนาะ อุ้ยแค่มันมีน้ำในขังอุ้ยมีฟองด้วยอ่ะที่แรกนึกว่าปลาแต่มันเป็นฟองกองไฟถล่มแล้วหมามันมาขูดอ่ะแง่หมามันมาขูดจนถล่มเลยไม่ก็ฝนตกแรงนะคะ บ๊ายบายก่อนค่ะบ๊ายบายอันนี้รถใหม่ของตากล้องนะคะรถใหม่ของตากล้องสวยมากเลยค่ะบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะบ๊ายบาย